สวัสดีครับผมมี Battery Management System หรือ BMS รุ่นใหม่จาก Jikong หรือ JKBMS มารีวิวให้ชมนะครับตัวนี้เป็น www.jk-bms.com นะครับเป็นสินค้าที่ยอดนิยมมากเลยสำหรับคนที่ต้องการประกอบแบตเตอรี่ลิเธียมแล้วก็เป็น BMS แบบสมาร์ทนะครับตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้เขาสามารถเสียบจอได้ด้วยนะเป็นจอดิจิตอลนะครับเขามีวางขายตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ที่มาพร้อม Active Balance 2 แอมป์นะครับปกติมันจะมาพร้อมกับ Active Balance 1 แอมป์เท่านั้นตัวนี้เป็นรุ่นใหม่2 แอมป์นะครับสามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปประกอบแบบผมได้เลยนะครับผมประกอบมาแล้วก็ตัวนี้ต้องการที่จะมาประกอบให้ดูแล้วก็มาทำวิธีตั้งค่าให้ดูกับ BMS ตัวใหม่นะครับตัวนี้ก็สังเกตได้ง่ายเราจะมีตัวที่เอาไปควบคุมแบตเตอรี่นะครับฝั่งนี้สายแต่ละขั้วนะครับเสียบกับขั้วแบตเตอรี่แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเอาไปต่อกับขั้วลบแบตเตอรี่นะครับลากไปต่อเลยแล้วตัวนี้เป็นไฟออกแล้วก็ต่อสายไปใช้งานแล้วก็อีกขั้วหนึ่งก็ออกจากขั้วบวกของแบตเตอรี่ไปนะครับง่ายมากถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจถึงการเชื่อมต่อแล้วการประกอบแบตถือว่าเป็นเรื่องง่ายมากครับขอแค่คุณมีเครื่องมือแล้วก็เข้าใจวิธีเชื่อมต่อเท่านั้นเองนะครับก่อนอื่นเราก็มาประกอบแบตกันเลยนะครับเริ่มต้นจากขั้วลบก็ได้สังเกตดูขั้วนะแบตเตอรี่เขาจะมาพร้อมขั้วแบบนี้ตรงนี้จะเป็นขั้วลบนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับแล้วแต่มุมที่คุณต้องการเลยคุณก็แค่สลับลบบวกแล้วก็ตรงนี้ก็สลับครับเป็นลบต่อกันเหมือนเวลาที่เราต่อแบตเตอรี่หรือฐานไฟฉายครับตรงนี้นะลบบวกแล้วต่อกับลบแล้วบวกแล้วตรงนี้ก็ต่อกับลบแล้วก็บวกแล้วก็มาต่อกับบวกตรงนี้เห็นไหมครับลบบวกลบนะครับเราก็จะเอาตรงนี้ไปใช้งานนะนี่คือสิ่งที่ถูกต้องนะครับเราค่อยๆไล่นะเราต้องการจะเอาขั้วฝั่งไหนไปใช้งานคุณก็จัดระเบียบให้เรียบร้อยเตรียมต่อไปใช้งานเลยนะครับแต่ตรงนี้จะต้องไปผ่าน BMS ก่อนแล้วค่อยออกจาก BMS นะครับขั้วลบนะเมื่อสักครู่ที่เราเล็งเอาไว้ขั้วตรงนี้ซึ่งเป็นขั้วลบของซีรีส์แบตนะครับซีรีส์คือการต่อกันตรงนี้จะมาต่อขั้วลบแล้วตรงนี้ไปใช้งานคุณก็ต้องวางให้ถูกต้องคุณจะเอาขั้วเนี่ยไปใช้งานคุณก็อาจจะวางตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ดึงไปใช้งานแบบนี้แต่ก็ตรงเนี้ยต้องม้วนลงมาข้างล่างนะครับเนี่ยนะสังเกตดูนะตรงนี้ที่เป็นขั้วลบเนี่ยต้องม้วนลงมาถึงข้างล่างตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเอาเนี้ยไปใช้งานอันนี้คือลักษณะการเชื่อมต่อนะครับม้วนท่าไหนก็ได้ม้วนท่านี้ก็ได้หรือจะม้วนลงมาตรงนี้ก็ได้นะครับนี่คือการเชื่อมต่อประกอบแบตเตอรี่นะครับผมจะใช้วิธีทดสอบเพื่อความแม่นยำสำหรับมือใหม่ด้วยจะได้เข้าใจด้วยกันนะครับผมก็จะมีมัลติมิเตอร์ตัวนี้เพื่อที่จะวัดโวลต์ด้วยนะการเชื่อมต่อบัตรบาร์ต้องการความแม่นเป๊ะนะครับพร้อมทั้งอธิบายให้มือใหม่ด้วยตรงนี้เป็นขั้วลบผมจะใช้ตรงนี้เป็นขั้วบวกก็แล้วกันขั้วลบนะครับของแบตเตอรี่ชุดนี้นะยังไม่พูดถึง BMS นะแต่จะต่อซีรีส์แบตเข้าหากันก่อนนะครับมาดูว่าเริ่มต้นยังไงบ้างมือใหม่นะครับลองดูนะนี่แบตเตอรี่ 3.28 นะครับถ้าคุณต้องการที่จะเริ่มขั้วบวกที่ตรงนี้แล้วขั้วลบให้จบที่นี่นะครับก็ขั้วลบต่อกับขั้วบวกครับนี่เลยอย่างนี้เลยนะครับวางก่อนนะพอคุณลองเช็คดูนะครับก็วัดบวกที่ตรงนี้ขั้วลบนะสีเทาๆนะครับโอเคเนี่ย6โวลต์นี่คือต่อถูกแล้วนะครับค่อยๆเช็คไปเรื่อยๆแบบนี้เขาจะบวกขึ้นเรื่อยๆทีละ 3.28 ตรงนี้ 6.56 นะครับแล้วเราก็วางอีกต่อเนื่องเลยนะครับนี่นะจากนั้นก็วัดดูครับว่าโอเคไหมโอเคเนี่ยครับเขาต้องบวกขึ้นอีกนะเป็น9โวลต์นะครับนี่คือถูกต้องนะจากนั้นก็วางอีก1ตัวครับถ้าถูกต้องเขาก็ต้องเพิ่มขึ้นอีกตรงนี้ต้อง9โวลต์โอเคพอวางตรงนี้วัดที่ตรงนี้ขึ้นเป็น 13.13 นี่คือถูกต้องแล้ววางบัตรบาร์ได้ถูกนะครับนี่คือสามารถเอาไปใช้งานได้แล้วนะเป็นการต่อพ่วงแบบธรรมดา simple ยังไม่มีระบบ BMS นะครับพอเสร็จแบบนี้แล้วก็สามารถขันน็อตได้เลยบัตรบาร์เราก็ไม่ได้ใช้1ตัวนะครับลำดับถัดมาครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นเวลาที่เราใช้แบตไปนานๆคือมันมีโอกาสที่จะติดกันนะครับพวกที่เป็นพลาสติกพวกเนี้ยอาจจะมีโอกาสละลายติดกัน
ผมก็จะใช้ฉนวนกันความร้อนครับตัวนี้สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับผมก็จะเอามาแค่สอดเข้าไปแบบนี้นะครับกันไม่ให้มันติดกันนะครับจริงๆมันเป็นเทปกาวนะสามารถที่จะลอกติดได้แต่ผมแค่สอดไว้เฉยๆนะครับนี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็สอดเข้าไปเป็นการได้2อย่างนะครับ1คือฉนวนกันความร้อน2คือเพื่อที่จะไม่ให้แบตละลายติดกันนะครับแค่สอดเข้าไปแค่นี้แหละก็พอแล้วนะครับถัดจากนั้นติดเทปครับในการติดเทปก็ต้องใช้เทปสับปะรดนะครับเทปใยสับปะรดสามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปนะเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้เป็นเทปใยสับปะรดนะครับสามารถสั่งซื้อได้จะเป็นเทปที่ไม่ยืดหยุ่นนะแล้วก็มีใยตรงนี้แข็งแรงดีกับการพันนะครับเพราะว่าเรามั่นใจแล้วว่าเราใส่ถูกนะครับก็อยู่แบบนี้พันเทปให้แน่นนะครับแต่ห้ามพันทับตรงนี้เพราะว่าตรงนี้คือรูระบายอากาศเผื่อแบตมันบวมใช้งานหนักๆแล้วมันจะพ่นไอออกมาคือมันจะระเบิดนะครับระเบิดเขาจะออกมาที่นี่ถ้าแรงดันเกินก็ตุ่มออกมานะครับเป็นน้ำนะเป็นไอน้ำนะครับตอนนี้ผมก็ติดเทปใยสับปะรดแล้วนะครับอย่างนี้เลยนะพันสวยๆนะครับก็ถือว่าแน่นดีตอนนี้พร้อมที่จะไปในขั้นต่อไปแล้วนะครับผมมีใส่น็อตไปแล้วนะเพราะว่าผมกลัวตรงนี้มันหล่นออกมานะครับในระหว่างติดคุณก็ใช้ฝีมือแล้วก็ใจเย็นๆนะครับตอนนี้คือพร้อมแล้วถัดมา BMS ครับตัวนี้มาดูกันเขาก็เขียนชัดเจนตัวนี้จะเชื่อมต่อกับแบตขั้วลบนะครับตรงนี้นะก็ขั้วลบอยู่ไหนขั้วลบคือตรงนี้นะครับเราก็ต้องหามุมที่จะจัดวางสวยๆนะครับแล้วถัดมาตรงนี้ถัดมาค่อมแบตก้อนที่1นะครับตรงนี้นะผมมีการเข้าหัวไว้เรียบร้อยแล้วผมใช้หางปลานี่นะครับลองดูตัวอย่างชัดๆตรงนี้เป็นหางปลาถ้าเกิดอยากสวยงามก็แคมแบบนี้แล้วก็บัดกรีด้วยผมมีใส่ตะกั่วลงไปด้วยนะนิดหน่อยนะครับแล้วก็ถัดมาค่อมแบตก้อนที่2ค่อมแบตก้อนที่3นะครับตรงเนี้ยเราจะเอาสายสุดท้ายมาใส่ขั้วบวกนะครับสังเกตดูเขาบอกว่าแบตเตอรี่บวกขั้วสุดท้ายแล้วที่เหลืออยู่ตรงกลางตรงนี้ค่อมแบตก้อนอื่นๆไม่ได้ใช้เขาเผื่อมาให้สำหรับกรณีที่มีแบต8ก้อนนะครับนี่เขาเขียนเอาไว้นะส่วน B บวกก็เอามาใช้เลยนะครับตามนี้ผมก็จะม้วนเก็บเริ่มต้นสายสีดำครับ B ลบมาเข้าที่ขั้วลบตรงนี้นะครับค่อยๆหมุนไปเลยนะครับถัดไปครับขั้วที่เป็น B1 นะครับคว่ำแบตเตอรี่1แบตเตอรี่ก้อนที่1ถ้านับจากขั้วลบก็คือก้อนนี้เราจะขันเข้าไปที่ตรงนี้นะครับจริงๆขั้วเนี้ยเหมือนกันได้หมดเลยผมก็จะขันตรงนี้นะครับขันลงไปแบบนี้เลยนะหันเข้าแบบนี้จะได้ไม่โดนบัดบาร์นะครับจะรู้สึกแน่นขึ้นมาแบบนี้ดีกว่านะครับโอเคพร้อมนะครับก็อยู่ท่านี้นะโอเคแล้วนะครับจากนั้นก็ใส่สายเส้นอื่นเพิ่มนะครับตามลำดับนะจนไปถึง B บวกนะครับก็เท่านี้ตอนนี้ผมก็ประกอบเสร็จแล้วขันน็อตแน่นแล้วนะครับบริเวณที่เป็นน็อตขันบัดบาร์ตรงนี้แน่นแล้วก็สายของ BMS ทั้งชุด1 2 3 4 5ตรงนี้ก็ขันแน่นแล้วหมดแล้วนะครับผมเอาสายไฟบวกมาใส่ด้วยตัวนี้ก็ขันแน่นหมดแล้ววัดคำต่างศักย์ปกติก็ตอนนี้ถ้าวัดที่ตรงนี้นะครับ 13.13 ตามปกติอันนี้คือแบตล้วนๆนะครับเรายังไม่ได้ต่อ BMS ผมยังไม่ได้เปิดคุณก็จะต้องมีตัวสวิตช์กระตุ้น BMS ด้วยนะครับตรงนี้ซื้อมาในราคาประมาณ80 บาทนะครับสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยคุณก็เอามาเสียบเข้าไปพอร์ตตรงนี้นะครับจะเป็นช่องตรงนี้นะครับเสียบเข้าไปให้ดังแก๊กนะครับเท่านี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วเราสามารถที่จะเปิดใช้งาน BMS ได้แล้วนะครับตอนนี้อีกปลายหนึ่งของสวิตช์ BMS ก็จะเป็นปุ่มกดแบบนี้นะครับกดค้างเลยนะโอเคนี่นะครับจะเป็นการบอกว่า BMS ติดแล้วนะครับไฟจะขึ้นตรงนี้ไฟข้างในอีก1ดวงไฟตรงนี้อีก1ดวงนะครับพอตัวนี้ขึ้นมาเราก็สามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วนะครับ
วิธีเชื่อมต่อแล้วก็ตั้งค่า JK VMS ก็ให้โหลดแอปมาตัวนี้จะเป็นจิคง VMS นะครับแต่ว่าจะเป็นภาษาจีนนะคุณโหลดมาจาก Apple Store หรือ Play Store ก็ได้ก็เปิดเลยครับหลังจากเปิดขึ้นมาก็กดค้นหาครับเข้ามาที่เมนูนี้นะครับแล้วก็ค้นหาก็ได้หรือถ้าเจออยู่แล้วก็โอเคกดเข้าใช้งานเลยครับจะมีเสียงดังติ๊ดๆนะครับแล้วก็เขาจะขึ้นมาให้เห็นเป็นแบบนี้นะครับพร้อมทั้งบอกว่าตอนนี้อยู่ที่ 9.89 โวลต์นะครับทำไมกลายเป็น 9.89 ไม่ใช่ 13 น่าจะมีอะไรผิดบางอย่างนะครับตอนนี้ทุกอย่างยังปิดอยู่หมดเลยนะผมพบว่าผมลืมสายที่เป็น B4 นะครับก็เลยต้องแกะออกมาแล้วก็เอา B4 มาใส่ขั้วบวกด้วยเป็นการค่อมแบตก้อนที่ 4 แบบนี้นะครับให้เอา B4 มาใส่ที่ขั้วบวกด้วยนะครับฉะนั้นขั้วบวกตรงนี้ก็จะมีทั้ง B4 แล้วก็มีทั้ง B บวก2ขั้วนะครับเนื่องจากว่าผมไม่ได้ประกอบภาคใหญ่ก็เลยลืมนะครับแต่ไม่เป็นไรเราก็สามารถที่จะเติมเข้าไปแบบนี้ได้นะครับตอนนี้ก็จะมีขั้ว B ลบ B1 B2 B3 B4 แล้วก็ B บวกอยู่ที่นี่นะครับก็ถือว่าครบแล้วถัดจากนั้นมาเปิด BMS อีกรอบครับกดค้างโอเคมาแล้วนะครับตอนนี้เขาก็เปิดขึ้นมาตามปกตินะครับพร้อมเชื่อมต่อถัดจากนั้นก็เปิดแอปเช่นเดิมนะครับกดสแกนหาโอเคไม่ต้องเซิร์ชมาแล้วนะครับกดเชื่อมต่อครับมาแล้วตอนนี้เป็นโวลต์ที่ 13.2 นะครับโดยประมาณมีแบตทั้งหมด4ก้อนนะครับหลังจากที่เปิดแอปในมือถือแล้วก็เชื่อมกับอุปกรณ์ JK BMS ได้แล้วตามนี้คุณก็จำเป็นจะต้องตั้งค่าก่อนนะครับหลังจากที่เปิดเข้ามาตอนแรกเขาจะตั้งค่า default มาสำหรับแบตเตอรี่8ก้อนนะครับกรณีที่คุณใช้4ก้อน12โวลต์ก็อาจจะต้องมาปรับค่านิดหน่อยจะมีหลายๆอย่างที่ยังไม่ถูกต้องนะครับก็คือแบตเตอรี่ capacity ตอนนี้เขาก็เป็น40 mAh อยู่ซึ่งผิดนะครับก็ให้เข้ามาที่ด้านล่างนะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะมีปุ่ม setting อยู่นะครับให้กด setting จากนั้นก็ต้องใส่ password เป็น1 2 3 4 5 6นะครับ verify password ก่อนใส่เป็น default password นะครับ1 2 3 4 5 6นะครับแล้วก็กดปุ่ม verify ครับโอเคเข้ามาแล้วนะครับตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตครับก็ต้องกดเลือกให้เขานิดนึงแล้วก็คอนเฟิร์มครับโอเคเขาจะมีเสียงดังติดนะครับแล้วก็ใส่เซลล์เขาก็คือจำนวนก้อนของแบตเตอรี่นะครับก็ต้องใส่เป็น 4 แล้วก็โอเคครับเซตใหม่แล้วก็ตัวความจุครับของผมซื้อมาตัวนี้คือ100 mAh นะครับก็กดโอเคไปถัดมาบาลานซ์ทริกเกอร์โวลต์ปล่อยให้เป็น default ก็ได้ครับแล้วก็ calibrate โวลต์13.19 นะครับก็เดี๋ยวเขาก็จะจัดการเองในบางค่านะครับ calibrate current ก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับลองมาดูด้านล่างครับตรงนี้เขาจะ max balance current ที่2แอมป์เป็นรุ่นใหม่นะครับที่เขาเขียนไว้ตรงนี้ก็ตาม default ก็เลยก็ได้ครับบางค่าก็ไม่ต้องตั้งนะครับเราเลือกชนิดแบตเตอรี่แล้วก็มากำหนดพารามิเตอร์ให้ถูกต้องนะครับจากนั้นก็เข้ามาเมนูถัดไปครับมาควบคุมสักหน่อยนะครับเป็นคอนโทรลทางด้านขวาเขาบอกว่าตรงนี้จะชาร์จไหมดิสชาร์จไหมเปิดบาลานซ์ไหมนะครับปกติผมก็เปิดนะครับเปิดหมดเลยเราสามารถเปิดปิดเพื่อไม่ให้รับเพื่อไม่ให้จ่ายได้นะครับแล้วก็ disable temperature sensor ก็ได้หรือ display always on ก็คือสามารถที่จะเปิดกรณีที่คุณมีหน้าจอนะคุณก็สามารถเปิดให้หน้าจอสว่างตลอดเวลาได้นะครับอื่นๆ emergency ตรงนี้ก็สามารถเปิดแจ้งเตือนได้กรณีที่เผื่อจะมีอย่างอื่นมีเซ็นเซอร์ความร้อนอะไรพวกนี้ครับก็สามารถเปิดเอาไว้ได้นะครับก็มีเท่านี้เลยครับกลับมาดูที่ status ครับตอนนี้ก็บนอยู่เท่าเดิมนะครับสังเกตดูหลายๆอย่างจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับตรงนี้ก็ remain แบตเตอรี่ก็จะเหลือประมาณ 69% นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ capacity 100 นะครับอื่นๆก็ตามนี้สังเกตดูจะมีกระพริบบอกว่าให้เปลี่ยนรหัสผ่านด้วยนะครับคุณสามารถเข้ามาเปลี่ยนรหัสผ่านได้ที่นี่ modify password ครับตรงนี้
กรณีที่คุณล็อกอินเข้ามาแล้วเขาจะเปลี่ยนจากสถานะล็อกอินเป็น modify password ให้ใส่พาสเวิร์ดเก่าเป็น1 2 3 4 5 6แล้วก็ใส่พาสเวิร์ดใหม่ไป2 ครั้งนะครับแล้วก็กดโอเคก็ได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับตอนนี้ JKBMS ของผมก็ถือว่าพร้อมใช้งานแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ประกอบแบตเสร็จแล้วนะครับเพื่อความปลอดภัยผมยังไม่เชื่อมสายไฟลบออกมาจาก P ลบนะครับผมจะใช้ไว้แบบนี้เพราะว่าโต๊ะมันเล็กบางทีมันอาจจะมาชนกับขั้วบวกก็ได้นะครับผมต่อขั้วบวกมาแล้วก็ผมพยายามชาร์จนะการชาร์จก็คือผมจะใช้เครื่องนี้นะครับ KUAIQU นี่นะครับเพื่อที่จะจ่ายไฟ 13.8 โวลต์เพราะว่า 3.65 คูณ 4 นะครับตรงนี้เขาขึ้นได้สูงสุด 14 โวลต์นะครับโดยประมาณนะแล้วผมก็จะชาร์จประมาณ 13.8 เข้าไปเพื่อให้โวลต์เขาสูงขึ้นนะครับตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ 13.2 โวลต์นะครับ 13.2 โวลต์เนี่ยสามารถขึ้นไปถึง 13.8 ได้อีกนิดหน่อยนะครับผมก็จะใช้เครื่องนี้ในการจ่ายกระแส 3 แอมป์ให้เขา 13 เป็น 39 ก็ประมาณ 40 วัตต์นะครับตรงนี้จะขึ้นเป็น 40 วัตต์ตอนผมจ่ายก็จ่ายไฟขั้วบวกไปยังขั้วบวกเนี่ยครับตรงนี้นะที่ผมต่อนะแล้วก็ขั้วลบก็เอามาหนีบตรงนี้ดื้อๆเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็เปิดตัว JKBMS ตัวแอปเข้าไว้อยู่นะครับมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมจะจ่ายไฟชาร์จนะจ่ายชาร์จดันเข้าไปเลยนะครับตอนนี้ก็จะจ่ายประมาณนี้ 13.46 โวลต์นะครับโดยประมาณนะครับเขาจะดันขึ้นไปถึง 13.8 โวลต์ตอนนี้อยู่ที่ 40 วัตต์นะครับตรงนี้นะไฟเข้าตามนี้บวกเข้าบวกลบก็จิ้มลบนะครับ JKBMS ก็จะทำหน้าที่บาลานซ์แบตเตอรี่อยู่ตอนนี้ 13.22 กระแสเข้าอยู่ที่ 2.68 แอมป์ที่ 13.22 โวลต์นะครับตอนนี้รีเมนแบตเตอรี่ก็อยู่ที่ 69.9% นะครับแบตเตอรี่พาวเวอร์ก็คือกำลังไฟที่กำลังเข้าอยู่นะครับตอนนี้สังเกตดูแบตเตอรี่ที่ 01 02 03 04 นะครับเขาก็อยู่ที่ 3.3 โวลต์โดยประมาณแล้วก็ตรงทศนิยมหลักที่ 3 นะครับเขาก็จะมีการเกลี่ยหลักที่ 2 เนี่ย 30 หมดเลยก็คือ 3.30 นะครับเขาจะพยายามเกลี่ยไม่ให้ก้อนใดก้อนหนึ่งขึ้นสูงนะครับเขาก็จะคงไว้ที่ 3.30 ทุกก้อน 3.31 พอ 3.31 ปุ๊บขึ้นมาเขาก็จะเกลี่ยไปให้ก้อนอื่นนะครับตัว JKBMS จัดการไม่ให้แบตแต่ละก้อนเนี่ยโวลต์ขึ้นเร็วเกินไปนะครับขึ้นก็คือขึ้นแค่ 3.31 แค่นั้นเองแล้วเขาก็จะเกลี่ยไปใหม่แล้วเขาจะพยายามให้ขึ้น 3.31 เท่ากันทุกก้อนนะครับนี่คือหลักการของ BMS นะครับเขาพยายามเกลี่ยไฟไปให้อีกก้อนหนึ่งให้โวลต์ขึ้นเท่ากันนะครับนี่คือหลักการของ JKBMS ซึ่งข้อดีของเขาคือสามารถที่จะเชื่อมจอได้สามารถที่จะมอนิเตอร์ผ่านมือถือได้ดูความเรียบร้อยแบบนี้ได้หลายคนก็จะเอาบลูทูธมาเชื่อมต่อนะครับก็คือตัวมอนิเตอร์ชนิดบลูทูธมาดึงข้อมูลไปใช้งานขึ้นระบบใหญ่เป็นหน้าจอมอนิเตอร์ขึ้นจอทีวีจอใหญ่ๆใช้งานด้วยกันหลายระบบอะไรประมาณนี้ครับอันนี้ก็เป็นวิธีการเชื่อมต่อผ่าน JKBMS ซึ่งเป็น Smart BMS นะครับดีมากๆตัวนี้ก็เอามาประกอบแล้วก็ตั้งค่าให้ชมสำหรับมือใหม่นะผมก็เกือบจะมือใหม่แต่ผมเคยทำมาแล้วบ้างเท่านั้นเองเอามาให้ชมดิบๆเลยนะครับประมาณนี้ผมก็พยายามชาร์จอยู่ที่ 13.49 โวลต์ 3 แอมป์ 40 วัตต์นะครับเครื่องนี้ก็ชาร์จได้ปกติตอนนี้ก็ทุกอย่างทำงานได้ตัวนี้ไม่ร้อนนะครับสักพักเดี๋ยวตรงนี้ก็จะร้อนขึ้นมาเพราะว่าเขาจ่ายไฟเยอะอยู่นะครับเพราะว่า 3 แอมป์ที่ 13.49 โวลต์นะครับก็ถือว่าโอเคตอนนี้ 40 วัตต์แล้วนะผมชาร์จทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีสังเกตดูนะครับตอนนี้ Remain Capacity ขึ้นมา 70.1 แล้วจาก 69 นะครับก็ถือว่าไฟเข้าตามปกตินะชาร์จด้วยความเร็ว 2.68 แอมป์ไฟก็จะขึ้นเรื่อยๆจาก 70 ก็จะทยอยขึ้นไปใกล้ถึง 100% นะครับแล้วก็ชาร์จไปเรื่อยๆส่วนการบาลานซ์แบตเตอรี่ก็จะค่อยๆทยอยขึ้นไปพร้อมกันนะครับจาก 3.30 กว่าขึ้นเป็น 3.31 กว่าพร้อมๆกันหมดเลยนะครับนี่คือการบาลานซ์แบตเตอรี่โดย JKBMS นะถ้ามีแบตทั้งหมด 8 ก้อน
เขาก็จะบาลานซ์แบบนี้เหมือนกันทุกก้อนเลยทั้ง8นะครับแต่ตอนนี้ผมมีแค่4ก้อนรวมกันเป็นแบต12โวลต์นะครับตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วครับการประกอบแบตเตอรี่โดยใช้ JK BMS นะครับตัวนี้เป็นแบตเตอรี่12โวลต์100แอมป์นะครับผมก็ประกอบเอาง่ายๆแบบนี้เลยเพราะว่าจะเอาไปใช้กับโซลาร์เซลล์อยู่แล้ววางไว้อยู่แล้วนะครับทุกอย่างรวบกันแบบนี้ก็ได้นะครับไม่เป็นไรแล้วก็อย่าลืมเอาเซ็นเซอร์อุณหภูมิมาใส่ที่ตัวแบตด้วยนะเผื่อมันร้อนนะครับตัวนี้ก็ประมาณนี้ใส่ไป2ตัวเก็บให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาไปต่อกับโซลาร์เซลล์เป็นโซลาร์ชาร์จเจอร์ที่ผมมีอยู่นะครับเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปถัดไปสำหรับมือใหม่ไว้ให้ตอนนี้ก็เอามาประกอบให้ชมเอามาทำวิธีตั้งค่าให้เบื้องต้นนะครับลองศึกษาเพิ่มเติมสามารถตั้งค่าได้แบบผมนะครับทุกคนทำได้นะสามารถประกอบเองใช้ได้แต่ต้องระวังนิดนึงอย่าให้ขั้วบวกชนขั้วลบเด็ดขาดนะครับขนาดผมเองก็ยังประกอบแล้วลืมขั้วนี้ผมลืมขั้วที่เป็น BMS B4 ตัวนี้นะครับก็เลยเดินมาเพิ่มละสังเกตดูตอนนี้ก็ครบแล้วประมาณนี้เดินให้เรียบร้อยตอนนี้ขันน็อตแน่นหมดแล้วทุกขั้วนะครับก็เหลือแค่ขันน็อตอีกขั้วหนึ่งไปใช้เป็นไฟลบเอาไปคู่กับไฟบวกแล้วก็เอาไปเข้ากับโซลาร์ชาร์จเจอร์เท่านี้ก็เสร็จแล้วแบตเตอรี่นะครับการประกอบแบตเตอรี่ก็ไม่ได้ยุ่งยากสามารถทำเองได้นะครับถ้าติดตรงไหนก็คอมเมนต์เอาไว้ได้หรือมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะมาตอบคำถามให้นะครับผมเอา JK BMS มารีวิวให้ชมมาทำวิธีการตั้งค่าอย่างง่ายนะครับพร้อมทั้งประกอบแบตเตอรี่ให้ชมด้วยนะก็มาเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ